บิ่งไม่เป็นกินแมนอย่างไม่เนี่ยพี่น้อยนี่ หักยาเดี๋ยวนี้นะเอาไปต้ม พื้นนะ อันนี้มันหักมันยัง มันนะ เรียมันยัง ติดมาน่ะ ห้างเรียง หักเรียต้นมานะนี่นะ มาดันปักเสียง คนน้อย อะไรมันน่าพา กระดับพาราตีเลย รับเบย์เย่ หางเอะที น้ำเออาทิ โอ้มีทรงตัวพี่น้อง นะหลุด ได้แล้ว น้ำมันสัก โลเมะอ้าวคึกเลยสบายดีพ่อแม่พี่น้องหมดทุกคนเด้อมื้อนี้เขาตายกันแล้วนี่นะนี่มาทีมงานก่อนฝนตกเลยมาทีมงานเรายังสู้ได้ยังเข้าป่าได้มื้อนี้นะหาขุดตุ้นพี่น้องนี่นายพรานน้องๆนี่ เราได้ชาวันนี้อื่นเรื่องมั้งล่ะ มาหลายคนได้มื้อนี้นะ6 คน7 คนมึงเบื่อฝนตกทั้งวันนี่นะอ๋อฝนตกทุกวันเลยพี่น้องหาเข้าไปต้องเรียกพี่น้องครับจะไปเบิกวันนี้พี่น้องเห็นสิ่งที่ประมาณบ่ฝากคนไลค์กดติดตามหน่อยเด้อพ่อแม่พี่น้องเลยเพื่อเป็นกำลังใจให้เบาจอบเลยนะ อะไรนะผมเรื่องของที่เคร่ขายดูรัก ทำหน่อยย่อยโอ้หนุกดอกเปลี่ยนละนึงลำเรื่องน้ำผลดอกหมูโอ้ลำนึงนี่เทียมเคร่ขายถักมูเที่ยวเนี่ย หาเพื่อนกันมู มันหอยขึ้นละทั้งพุ่นไปทั้งพุ่นเลยนะ ขึ้นละบรรยากาศเอ้ยไปข้าวปลาทำกันพี่น้องหาอยู่หักกินกับเก่าหลังฝนตก10 โมงแล้วเดี๋ยวนี้นะ11 โมงแล้วมุดแล้วตุนมุดจะเหลือมันออกแล้วพี่น้องตุนมุดพี่น้องออกแล้วแม่มันกินจนเรื่องเลยมันยังเป็นมากเลยฮอดหมูเรื่อมพุ่นแม่ได้กินนะเจอกันเนี่ยพุ่นพี่น้องในผ่านจามเห็นบนนี้พี่น้องคอยนะนี่เห็นในผ่านบนเห็นบนนี้แล้วหุ่นกดเบิ่งก่อนพี่น้องมันออกป่ะมันออกแล้วมันยังอยู่หายไม่เหนียแล้วเทียมต้นโหลดแล้วเมื่อยพี่น้องหายมันค่อนข้างจะมุนดูหายมันคอยเงียบเลย หายมันคือเหนียแล้วนี่นะตุนหน่อยได้ยังนี่นะเนาะไอ้จาม
เอาเรื่องงานนี้หก โอ้ยมันอยากให้มันเย็นแต่โอ้ฝนถ้าเบิ่งในพันปวดเนี่ย เข้าไปตู้ไหนตู้ เทียนมือเครื่องก็ได้ ก็อาดมือเดี๋ยวติดที่จุกก็รู้ ไม่นานเลยนะวิธีวิธีฮัทเลยฮัทอืม ขึ้นแหละน้อยต้องมาตุนเปลยันแหน่เลยนี่ปงแหน่ รอนานเลยจุกคนลูกมือฮัท นี่เมื่อหลังนี่ พวกตาจุกก็อย่าง จุกเบลเอียกันเนี่ย ต้อง ที่ขายเราทีไหนเราขายเรา ตัวหยุ่งก็หลายเทปอ่ะเนาะ เราอยู่ลงเนี่ย หยุ่งหลายแท้ฝนตกเนี่ยนะ เมื่อคืนนี่ก็นอน นายพันใหญ่มาหมดแล้วเบิ่งทางมันน่ะ นี่ทางมัน ทางตุนโหลดพี่น้อง ทางตุนโหลดว่าจะหนีกัน ทางตุนโหลด นู้นะ มือจันน้ำหนักเขากินด้วยนี่ ป้าเบิ่งไม่เป็นกินแมนอย่างแม่เนี่ยพี่น้อย นี่ ป้าหักยาเดี๋ยวนี้นะเอาไปต้ม พื้นนะพื้นป่า พื้นเนาะมันฝนตกเลยมันหนาว เอาไปต้มกินบ่ ติดลูกทื่อ อันนี้มันฮักมันยัง มันนะ เรียมันยัง ติดมาน่ะทางเดียว ฮักเรียต้นมานะเนี่ย ตัดอันนี้ เนี่ยนี่มันแมนพี่น้อง งามลงไปเลยโซ่ มันแคร่นะมันกินมันแคร่นะ เครื่องเราจะไปกินเครื่องพูดอย่างนี้กูพื้นกันลำขังเขาหมกมันอุ้ยตู้เราตู้แกะเศร้าซื่อเหยียดหลังครูนาเหยียดครู พวกหายไปไหนเรื่องอะไรมึงหันไม่เหรอ นี่แหละนกเม็ดนกนี่ หาโมนอารมณ์ขึ้นเอ็งอูไหนได้เผื่อตามนั้นขึ้นโลนอะไรเยอะ เลยเซมจะจนเครื่องเจ๊ะจะจน ตามสิ่งอย่าง เครื่องที่มันโหลดปุ๊บหลอกนะเห็นเลจอกกันแล้วคลายหยอกเจ๊ะ นะครับเดี๋ยวเราหนึ่งทำได้ไงมกโอ้ nó cụt tí thứ tụ đầu này mà lòng nó cứ lấy phần tun ple với tôi đây phụ đấy riêng là ra đây riêng nào cú phân lắm lắm riêng nào ốp ta liếc ta thà nó lít xuống nó xiang năm đâu này đâu tôi còn làm tôi còn muốn dùng răng là dụng biết làm phá răng đấy tôi vì ngồi kia kẹp ngồi đấy lo รุนเบิงมันแอนเลยพี่น้อยจะฮอตโตมาละ riêng con tiêm mình cái làm đây thế này con nó đó là chấm rồi này thì tắt thay là lại nó tu là nè อ๋อซึดพี่น้อย hai này làm súng mà tu hai này cái là hai thằng hai cái đấy cái khoái luôn rồi sứt ซึดนะ giờ mưa hả em đi em ซึด cái chục còn lửa này vậy bữa quen lửa nó vậy em lái tệ ra này mới nhưng mà con muôn dọ lẻ khiến ruộng tu nào mở khí lên nè cái này là khung khung sùn đấy khung khả năng khí này nữa thì là không phải thì nếu mà làm chốt của làm én liền
โดดลองกันแล้วนะยัง มันกัดมือมันเลย ตัวผืน จก ทะเลไหนคล้ายอย่าง มันจกมันก็เอ็นตัวมันแล้ว ในทางนี้ múc cái bú khùi nó ná chiết để chế ในพันใหญ่ยังรุนเบิงเนี่ย รู้เหรอ là nó chạng như chốt nữa nên nhá บินเล็กนะไม่ hoàn nó นี่เลยอย่างที่ทูมันเหมือนร้อนอะไรตุ๊บอะไรแค่นี้ ขุดต่อพี่น้อง lát tháng múc cái mấy cú đi พุ่นไปทางพุ่นเลย เขาไม่กินวันนี้คือเสียงเสียงแหลมก็ติดตัวยึดสุดแรง ได้แล้วเบิ่งแม่ตัวน้อยหน่อย ตู้ ตัวหน่อยเดียวพี่น้องไง มันแล้ว ขับลงผีเลยเนี่ย ยาง ตัวบักน้อยเลยพี่น้อง เราจะทิ้งไว้ไหนชิ้นไหนไหนอย่าทำเลย ไปลุยต่อพี่น้องเจอกันอยู่พุ่นทีมงานเราเจออยู่พุ่นแล้วสองทางพุ่นน่ะไปทีมงานเราไปแล้วในพานเพิ่นดีใจแล้วพี่น้องพุ่นระยะเลยมันต้นหนึ่งแล้ว แต่มันน้อยบ่ค่อยใหญ่ปานใดมันใหญ่เป็นถวดกันนะเบิ่งไหมคือต้นลิงเลยไปจากหน่อยกลายเป็นต้นลิงเลยมากินมักแม่มักตัวยะกุ้งอีนกเคยลำเปลี่ยนตัวอย่างนี้เบิ่งตัวนี้ใหญ่บ่ตัวนี้เบิ่งไม่ควายมัน làm một tô khí đô thì một lúc cái khí su một người thàn này đâu mà ná cố dắt lại ngã đâu ผู้ใหญ่อยู่เด้ ถ้าเขาของคือเรื่องนี้ยังมันเลี้ยงขึ้นได้ในทางเลี้ยงนึงคือกับมึกเล่มนี้ได้ โอ้สัสูก็คือการตบน้ำอ่ะ với tiếng áo một kiếm ผ่านไปในต่อแล้ว ม้วนนั่นเนี่ย làm ní đu cửa lên đây do thì là đại dạng ใครคือcáเลยcá phải ra hàng một thứ dạng เดี๋ยวจะขุดก่อนพี่น้อง ngủ bộ ngủ gặp lại đồ งามยุ่งเลยงามได้ยังมุกเลย là mưa múc là lo là lén chọn giờ thì cái này thì đồ su mà เมื่อ เรียกอะไรนึก này giá kia đấy tao tin được kiểu níu dòng khó này cá ôi là để khai pén níu đã kiêngมันnày này mới nước đập khối là ôn lông mẹ là ôn tung นี่ก่อนเรียกกลากคนคนนึกตู้ múc bé liếm càng rồi múc một cái lúc này thấy chưa ได้ไหนตู้นี้ได้ไหน โอ้ เรียกหลายเข็มปุยเลย tiền mình uống suối chép rồi lơ tiền út vải ít tôi hộp giặc rồi nó nữa ตู้น ít lắm vui nữa อ๋อล่ะ dòng như vậy mình chú ra nữa đi โอ้สวุกแข็งเนี่ยตาอุ่นเหลา này nó muối nữa chơi này anh nhìn tôi đâu là rứa này chú đó về một chú đó đấy นี่นกครับทุกครั้งเลย กำลังกินข้าวเบิ่งทีมงานขุดทีมงานเราแยกกันขุดเนี่ยเบิ่งไหมให้ผ่านมันขุดทางนี้คนเบิ่ง
นี่ไอ้ตัวรักตัวนี้ อะไรอย่างเงี้ยนั่นนี่เลย นี่เดียวนักขี่นี่ พุทธกันนี่นะเลยปุ๊บปุ๊บอันนี้นะดีเกาะหล่ออวดเหรอร้อยชามน้อยคุณมานะหัวคนอะไรอย่างมึง เห็นตัวมันแล้วได้ตัวมันต้นน้อย มากันปักเสียง คนน้อย อะไรมันพา กระดับพาราตีอะไร อาราเป้เย่ น่าทำอะไร นังเออาทิตย์เยอะก็พงเลยนี่ก็รู้ว่ามาหน่อยเนาะ โอ้มีทรงตัวพี่น้อง นะหนู ทรงตัวลูกมันพุ่นเมียมันไปทางพุ่น มันยังมาสู้ดิแล้วมันอะไรนะพิจารณาเนี่ยแต่เพื่อก่อนเหรอ อยากให้น้องเขามา ได้ทรงตัวแล้วอยู่นี่นะไป อยากโกนนะเครื่องชุดมันก็ชุดเอื้องเลยมาแล้วถูกฟางหมดที่โกน มันลงเฮือนนะเนาะกำลังกินข้าวเด้ในพานมันนะ มาแล้วหมดที่ยันยังตรงไว้หนาโกนหนาแอนนู้ ตัวนี้เข้าไปทางนี้ตัวนี้นะ ลูกหมอดู ตัวนี้ขลุมลูกแล้วลองขลุมลูกแล้วคนทีมงานเราขุดตั้งพุ่นเลยแบ่งกันขุดไปเนาะพอจุกได้เห็นโตมันแล้วพี่น้องตัวธรรมดา เล่นตูแก ให้นพานมันขุดต่อย่านมันกัดมือเด้จกแหละแน่เนาะมือแน่ มันตัวใหญ่ยิ่งมันตัวลูกคู่นั้น ถกเนี่ยนุ่มแหละ วุ้นมือหยาดน้ำมันหนาวหน่อยนะ แลน แล่น ลำปงไหนปกโอ้ยครึบปุ่นนี่อยู่เลี้ยนแล้วเลยอ๋อคึกเลยมันดอกยามันแล้วเฮ้ยไปตัวเทียมแบบที่ไหนล่ะน้องยอดนั่นเอง หมดแล้วมุมนี้แล้วล่ะ น้องน้ำหัวแล้วนี่นี่ น้องเขาไม่ทำมาหมดโลก โลขึ้นเลย น้องอันตุ่น ลายจะตู้ชวนนี่ก็ นายพานเพื่อนอยากขุดโตไปทางนี้พี่น้องมีทรงทางทรงแยกนะหูหนึ่งไปทางพุ่นได้โตมาแล้วอย่างหูนี้เขาอยากขุดเบื้องมันสุดเลยแหละบางที ได้เลยมาซุปมันได้ บางทีอาจจะมีทรงโตเลย
เป็นพวกเงี้ยเราผ่านมือไม่ลำที รอไหนอ๋อkhông phải mười mở xí khi này còn tát bút rồi mà cái ăn xe ai chịu chụp nó lấy chụp cái phục lọ nó cái lưỡi chua thì chén khí bên khí ní kèn xe hiệt thế này ôi hình nhung đấy conอะไรเขียนนี่พออะไรปิด nó lợn thứ này cái nói thú nói thú kháng nó là một khai giật thứ thứ มีโซตัวเท่ๆพี่น้องมึงแม่มันคลายนะมันเอาขี้ควายมันออกเลยแม่ ถ้าที่อาจะเรียนนี่นี่ที่ไม่เปิดตู้หรอกเรียนต้องตู้หรอกตู้ไหนกูเรียนเท่า đấy นี้ em là đấy cô là nó yên mấy con em nó โซตัวแท้ con là này ๆ là นี่เขาได้ทำนี่ตอนหนึ่งแล้วตัวพูนอย่างตัวแมวคุดวันนี้ ăn cụt xuống con nhầm đàn lý nè ทีมงานเข้ามาแล้ว นอนตู้ ทีมงานเข้ามาช่วยกันขุดอยู่ นั่นยังเยอะนี่เรื่องเมื่อแล้วอาจะเรียนนี่ นี่อาจจะเลี้ยงตูน ถ้าเกิดเราจอกน้ำไม่เม็ดเนี่ยนายทุ่งกูเป็นหนึ่ง ảo á tu nước điểm ai gặp hiếu năm là chú ai là gì thử nó gặp ที่เห็นดูลงเพื่อนนะจ้าเรื่องเปิดลงเพื่อน มีสองตัว เนาะ เนาะได้ตรงตัวผูแล้วยังตัวเมีย làm tu của chú là cụt một theo cho cái thai vậy ยังต้องมีเงียบมันเลยนี่ ใส่ตูลายเลี้ยน นี่ ยืดเลี้ยนนะไม่ อันนี้หนักคาอยู่ หนักคล้ายอย่างเลยเกิดเอรตูน ร้อนนี่มุกนี่ก็เพื่อนหนักคาอย่างนี้ครูเนี่ย สนาดหรือมั้งนะเขาแบบ ก็เลยตรงนี้ ว่าจอกนั่นน่ะ เยี่ยงบุกเราเราคาจิ๋วที่นางนายโอ้ ทีมงานว่ายังบกไว้ทางพุ่นนะกัดไปเครื่องทางพุ่นนี่ เดี๋ยวมุกไว้จับไปขี nó ngủ cay lắc lắc thầy do hải can mệt luôn nó giật ơi giật khí giật kẹt น่ะน้องน่ะน้องจะท่านงินเรียนนางตางเลย nàng tangเลยดอกนี้เอ้ย นี่ไหนชื่อนุ้ยน่ะหนึ่งน่ะผ่านางนี่นี่ในน่ะน้องโกน่ะ ถุงนี่รวมมันเลี้ยนเกลียเลยเอ้ย ว่าเราเนี่ยมันจะสั่งเกยชวดไข่มันนี่ร้านซ่อนน่ะปุ๊บ này là chú riêng cho thì nên lũ gần นี่น่ะเขาพับวัวนี่สูอย่างนี้พวกนี่น่ะตีไรเดี๋ยวหลังว่าสุนโอริแล้วก็เน็ตลำพึงเฮ้ยก็ซื้อกันเลยนี่ก็มี สาม มุ หมู ก ดูนี่เลย ส้ม ต้องหมูสามสามหมูเอ้ย đi lao úc đi thầy chú แล้วมีผืนมือมังโก đẹp có sức đi thầy chú หนักกว่านุ่มฝนน้ำมีคนเพี้ยนเรื่องเรียนอะไรเรื่องลงไปแล้วนะส้มพันนี่เครื่องเลยไม่น่าทำไงล่ะ gần rẽ mùi tụ mùi muôn mùi อันนี้เป็นเล่นจากทีมเครื่องเอ้ยเล่นตัวตุนปิ้มปริ้ม
mới khương này ít àถ้าคัด sứ คัดครีมโมเปลคือนำ ลง นี้นะ ตู้บอลเราไม่ใช่รังนาเครื่องซื้อเหลือละ sứ lúa nữa หมูน้ำละคุ้งครั้งคุ้งรู้đâu phải rồi này cho ăn hay cho ăn tu giặc khẩu à tu đó chỉ làm phướp đốt khương nữa nữa แต่ตัวกันแล้วคือแล้วมันคือเรา sứ lúa thì à ที่โว นึ่งน้องอายยอมเลยนึ่งมือเปลี่ยนเลยใส่คัดตั้งสักทีเนาะ ที่โวยกุยมาไปคนมวยนั่นนั่นนั่น มันอะไรมันดิบข้างแต่สุดละยังโมยเบอร์นี่เพื่อน cha nàoคนนี้หนักขั้นมาเนี่ย นี่ไหนกันมาหมุกบ้ามง มุงนี่ไหนอยากอ่านตุ้งตุ้ง อันนั้นก่อนเราซึบตัวมาพวกนี้ ไอ้โอ้ขาวมกเลยโอ้ ก็ขามเลยขามเลย เราคำปืนมาเล่คำปืน น่ารักล้านล้ำนะพลุ หมกน้ เห็นราดี ำไม่จบมาจะไม่เกินในเรื่องเย็นนี่เราถึงบินยำ ทุกเป็นว่าคราวผมจะเป็นอื่น เต้นนั่นน่ะทะชะอะไรกัน อะไรยัง ดุนเบืองในพันไงบนขุดเบิ่งทำหน่อยจะได้แล้ว นั่นลูกนั่นยิ่งแค่เร่งชักทางตรงนั่น อัลล่ะ ป๊อกตู้ อย่างอยากพมมาว่ะ ใครเล่นนะซิ มุกนี่น่ะทะเรื่อง แต่ละเด่นเนี่ยน้องเลยลูกมันก็ยังหลงที่เลย จะจอกก๊อกให้หรอก mới là cái nhìn nổ phen rồi đó giờ nén giờ nổ thì bên chân non phượn rồi nó sẽ một hay mưa lại ấy ตัวมืออุเปลตัวหนบมือเมื่อนั้นนี่ง่ายอะเว้ยคือปงนะแต่งมือแบบมันเหมาะอ่ะ mù đó แต่งแบบมันเหมาะอันนั้นนี่นะอย่าตู้ kinh nhà mưa รอแรงแล้ว ได้แล้ว มาพัน ลงเมะลงเมะ มาทุกมา ได้แล้วตัวแม่พี่น้องซองเต็มวันนี้นะ ปันโต้งเจิม nó cú ấy น้ำชูนกชู จอก มาทำสองนั่นนี่ ว่าเยอะนะไม่ตกยกปากถึงจะมา เจอ ซี แป๊ ต้อง ก เอา แป๊กเอ็ดหนักอุกอ่ะ เอ็ดไหนหมดเลย วงนั่นนี่เอาคารัน เลือดแล้วนะ นี่là mức thằng thì là tu lắm rồi chạm phan nó phá thu phải phẳng ấy หมดแล้วหมดแล้ว rõ ràng là nâng pel con về lem thu với con với em hiệt chu bên này dơ mày thọ là một cái buồn nùm เทียมเนื้อเทียมเนื้อเทียมสู้ เอาก็ถือวัน ปัดมันเมะล่ะเนี่ยถ้าหมดคนจะเลือกโคกตูน ไปลุยต่อทีมงานเรา เป็นกลักข้างขึ้นมือกันเป็นหัวเราเลย แล้วทีมงานเดียวไปทางพ้นละพี่น้องหาโตะไปทางพ้นยังบนเมื่อเลย